บทเรียนของความแก่ ความแก่คือครูของชีวิต สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนิดาพาฟังนะคะ เมื่อเราใช้ชีวิตไปสักระยะหนึ่ง เราจะเริ่มสังเกตเห็นบางอย่าง เราจะเริ่มสังเกตว่าเวลาผ่านไปเร็วขึ้น ร่างกายของเราเริ่มเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยง่ายในวัยเด็กอาจไม่ง่ายเหมือนเดิมอีกแล้วเรามักจะได้ยินคำพูดว่าฉันไม่อยากแก่เลยแต่ในความจริงแล้วความแก่ไม่ใช่ศัตรูของชีวิตมันคือส่วนหนึ่งของการเดินทางของมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยากจนมีชื่อเสียงมากน้อยแค่ไหนสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องเดินผ่านเส้นทางของความแก่และเส้นทางนี้กำลังสอนบทเรียนที่ลึกมากกับเราความแก่คือสัญญาณของเวลาความแก่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆมันไม่ได้มาในวันเดียวแต่มันค่อยๆเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยจากเด็กสู่วัยรุ่นสู่ผู้ใหญ่และเข้าสู่วัยที่มีประสบการณ์มากขึ้นเมื่อเราเริ่มสังเกตตัวเองเราอาจเห็นว่าเส้นผมของเราเริ่มเปลี่ยนสีผิวหนังของเราเริ่มมีร่องรอยของเวลาพลังงานของเราเริ่มลดลงแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นความสูญเสียมันคือเครื่องหมายของชีวิตที่ผ่านการเดินทางทุกริ้วรอยทุกเส้นผมที่เปลี่ยนไปคือหลักฐานว่าเราได้ใช้ชีวิตมาแล้วจริงๆความแก่ทำให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้นเมื่อมนุษย์อายุมากขึ้นบางสิ่งในใจเราจะเริ่มเปลี่ยนจากสิ่งที่เคยสำคัญมากอาจเริ่มสำคัญน้อยลงสิ่งที่เราเคยแข่งขันอาจเริ่มไม่จำเป็นอีกต่อไปในวัยหนุ่มสาวเราอาจวิ่งตามความสำเร็จวิ่งตามเงินวิ่งตามชื่อเสียงหรือการยอมรับจากผู้อื่นแต่เมื่อเวลาผ่านไปเราจะเริ่มเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่กับสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดแต่มันอยู่ในช่วงเวลาธรรมดาการได้อยู่กับคนที่เรารักการได้มีสุขภาพที่ดีและการที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างสงบความแก่จึงไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายแต่มันคือการเติบโตของความเข้าใจความแก่สอนให้เราเห็นคุณค่าของเวลาในวัยเด็กเรามักคิดว่าเวลาเหลืออีกมากมายเราไม่ได้เร่งรีบอะไรเราไม่คิดถึงวันพรุ่งนี้มากนักแต่เมื่อเราโตขึ้นเราจะเริ่มเข้าใจบางอย่างเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเงินสามารถหาใหม่ได้ทรัพย์สินสามารถสร้างใหม่ได้แต่เวลาเมื่อผ่านไปแล้วจะไม่ย้อนกลับมาอีกความเข้าใจนี้ทำให้มนุษย์เริ่มใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้นเราเริ่มเลือกใช้เวลากับสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆเช่นครอบครัวสุขภาพความสงบของจิตใจและความหมายของชีวิตความแก่ทำให้หัวใจอ่อนโยนขึ้นเมื่อเราผ่านประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นเราเริ่มเข้าใจผู้คนมากขึ้นเราเริ่มเห็นว่าทุกคนกำลังพยายามใช้ชีวิตในแบบของตัวเองบางคนอาจเคยทำร้ายเราบางคนอาจเคยทำให้เราเสียใจแต่เมื่อเวลาผ่านไปเราจะเริ่มมองสิ่งเหล่านั้นด้วยความเข้าใจมากขึ้นเพราะเรารู้ว่าทุกคนกำลังเรียนรู้บทเรียนของตัวเองความแก่จึงทำให้หัวใจของมนุษย์มีความอ่อนโยนขึ้นสงบขึ้นและมีเมตตามากขึ้นความแก่เตือนให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมายเมื่อมนุษย์เริ่มตระหนักถึงความแก่
เราจะเริ่มถามตัวเองว่าชีวิตของฉันมีความหมายหรือไม่คำถามนี้ไม่ได้เป็นคำถามที่น่ากลัวแต่มันเป็นคำถามที่ช่วยให้เราตื่นขึ้นเราจะเริ่มมองชีวิตของตัวเองเราอาจจะถามตัวเองว่าฉันได้ใช้ชีวิตในแบบที่หัวใจของฉันต้องการหรือยังฉันได้ทำในสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้บ้างหรือไม่ฉันได้รักผู้คนรอบตัวอย่างเต็มที่แล้วหรือไม่คำถามเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เรากังวลแต่มันมีไว้เพื่อช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีคุณค่ามากขึ้นความแก่คือความงดงามของชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันหลายคนกลัวความแก่แต่ในความจริงแล้วความแก่คือสิ่งที่งดงามมากมันคือหลักฐานว่าเราได้เดินทางผ่านชีวิตมาแล้วจริงๆเราได้หัวเราะได้ร้องไห้ได้รักและได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆมามากมายความแก่ไม่ได้พรากชีวิตของเราไปแต่มันกำลังช่วยให้เราเข้าใจชีวิตลึกขึ้นและเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้เราจะเริ่มมองความแก่ไม่ใช่ด้วยความกลัวแต่ด้วยความสงบและการยอมรับเพราะในท้ายที่สุดความแก่ไม่ได้เป็นจุดจบของชีวิตแต่มันคือบทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งที่ลึกที่สุดในชีวิตของการเกิดเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้